เพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้นิดหนึ่งอ่าคือเราพยายามรักษาธรรมชาติอืมธรรมชาติ แบบเดิมๆให้คงอยู่ท่านโลอ่าจะบอกให้มีผลกระทบพัฒนาเพื่อให้ที่พันกับแหล่งท่องเที่ยวนางไปดูอันใกล้ๆไหมได้อ่าไปดูน้ำตกใกล้เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะฮะดูน้ำตกใกล้สวยน้ำตกเนี่ยนะ น้ำตกโอ้โหโอเคมอง สวยมากสวย เนาะ มากสวยมากเห็นชัดเจนเดี๋ยวสังอธิบายหน่อย ตัวนี้ไม้เพราะว่าเป็นจุดน้ำตกเขตส้มธรรมศาสตร์น้ำตกอยู่เทิงอ่างเก็บน้ำของโครงการก่อสร้างเขื่อนไฟฟ้าที่เกิดสั้นเนาะหมายความว่าเวลาเราก่อสร้างเขื่อนแล้วนะธรรมศาสตร์ตัวนี้จะอยู่เหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิ ลั ม กษณะนี้เหมือนเดิมไม่มีผลก จะ ระทบใดๆ พอมีผลกระทบอะไรทั้งสิ้นเนาะพออ่างเก็บน้ำมันก็จะลุมต้นน้ำตกตัวนี้ไปประมาณ200 เมตร ประมาณ200 เมตรเป็นอ่างเก็บน้ำยาวลงไปเลย สามารถขี่เรือลองน้ำเรือส้มธรรมศาสตร์ สามารถที่จะล่องเรือชมธรรมชาติได้เหมือนปกติ ปกติแล้วน้ำจะไหลลงไปตกใส่กับอันนั้นครับบอนนันซิโดนนะ โอเค เพราะว่าเราประชุมร่วมกับภาครัฐบาลเรียบร้อยแล้วว่าเราต้องรักษาธรรมชาติให้คงอยู่ โดยที่เขื่อนพลังน้ำเราก็ต้องยังใช้งานได้ ใช่ใช่ โอเค เยี่ยมครับเยี่ยม